เห็ดพอเห็ดพอวงเห็ดพอครับเห็ดพอตัวจะบาทเห็ดพอป่ะ เนื้อรุ่นอร่อย เห็ดพอส่งตะอูป่ะ อืม เห็ดพอส่งตะอูโลละร้อยครับเนี่ยไปซื้อแล้วส่งตะอูบอกครับแกงใส่กับหน่อไม้จักหน่อยครับหน่อไม้นี่เงามันก็แก่แล้วเนาะตัดมาครับกดตัวนี้เงาแก่ให้เอาไงปอดออกมาในซ้ำนี่นะครับ